สวัสดีครับทักคุงลุ่มแม่น้ำวังนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับวันหยุดงานนะครับก็มายกยอนะครับวันนี้ก็วันที่27นะครับวันอาทิตย์ครับ27พฤษภาคม61นะครับวันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้านะครับ6 โมงเช้านะครับดีครับไม่ค่อยร้อนครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่ก็มาเพราะใจรักนะครับวันนี้ผมก็มากับเพื่อนเนาะก็ยอเพื่อนนะครับ7 ศอกนะครับ2 เซน N 20ครับผมก็ใช้8 ศอก2 เซน N 20เหมือนกันนะครับเพราะว่าลองดูก่อนว่าถ้าไม่เกิดมีปลาใหญ่ผมก็จะเปลี่ยนเป็นยอ8 ศอก3 เซนดูเนาะเมื่อวานนี้ไม่ได้มาตกครับเย็บครับขาดหลายรูเลยครับมันเอ็นคงเปื่อยนะฮะก็ลองเย็บเมื่อวานดูแล้วก็ตกตอนเช้านี้ครับนี่ครับก็เตรียมตัวกันแล้วนะครับน้ำก็แห้งลงไปเยอะครับแต่น้ำก็พอขุ่นหน่อยเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวติดตามดูนะครับว่าจะได้ปลาไม่ได้เนาะโอเคครับโอเคเพื่อนก็มาครับได้ตัวแรกโดนไปกี่ตัวโดนไปตัวนี้ของตะคุงล่ะนู่นติดอยู่บนยอครับเดี๋ยวโอเคขออภัยครับภาพไหวหน่อยเนาะมัดถุงปลาครับเช้านี้นี่ครับได้แล้วครับนี่ตัวแรกของตะคุงเนาะปลาสร้อยนี่ครับนี่วันนี้ไม่มีใครถ่ายคลิปให้ครับบรรจงถ่ายเองเนาะอย่าว่ากันนะครับเก็บปลาก่อนสั่งข้าววาดเหรอถ้ามันได้ทุกการมันก็ม่วนเลยก็ดีเรามาอย่างไงนาะวันนี้บรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะแต่ทำไมร้อนเนาะมันครึ้มฝนดียังไม่เอาหลักมาด้วยล่ะขอให้ได้ปลาตัวใหญ่เฮ้อวันนี้ก็เดินง่าวนะโอ๊ตโอ้อันนี้ปลาบางครับไม่เอาเปลี่ยนขาใหม่ได้ครับเนี่ยโอเคขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับเนาะก็ไม่มีอะไรมากนอกจากขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดนะครับผมก็พยายามทำคลิปให้ดีที่สุดเนาะก็ขออภัยด้วยถ้าภาพมันสั่นไหวเลยนะครับอันนี้ก็ยกมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีปลาเลยน้ำก็เหมาะครับนี่6 โมงกว่าเพิ่งกำลังหาหลักมาปักครับแดดจะออกแล้วอย่าเพิ่งออกเลยร้อนไม่ได้ครับ
จับมันก็เป็นถุงสวยดีดูไม่มีปลาวะจะลองไปทางใต้ต้นคลิปกำลังดีแหมปลาสร้อยเข้าที่ไหนได้เงียบกิ๊บเลยใจจุ้มอุ้ยนี่ครับเพื่อนปลาบู่ทองครับเพื่อนก็ได้เนาะไม่ได้กดลืมกดถ่ายครับเพื่อนก็ได้ใช่ปลาอะไรปลามุ่นนี่ครับปลาบู่นี่นอนอยู่ก้นยอนี่ครับโอ้เสียดายอัดไม่ทันเนาะนี่ครับตัวกำลังงามนะครับนี่โอ้ปลาบู่ทองครับ โอเคเราตามกันต่อเก็บปลากันนะครับมีไหมปลาไม่มีปลาไม่มีช็อตเด็ดให้เพื่อนๆแฟนคลับได้ชมเลยนะครับอ้าวแดดก็ออกซะงั้นเผื่อได้ปลาชะโดเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมจะย้ายไปฝั่งนู้นนะครับนู่นนะครับปลา2 ตัวนู่นนะโอ๊ตจะรอดมาได้นั้นอ่ะใจจริงๆโอเคของดูตาคุงมั่งเมื่อกี้ก็ได้ปลาบู่ทองมาแล้วยอใหญ่ซะเปล่าครับไม่ได้ปลา เพื่อนก็แกะปลาครับปลาน้อยครับ2 เซนมันก็ติดอย่างเงี้ยฮะโอ้ยแดดเริ่มร้อนแล้วครับมาปลายี่สกไม่มีสักศกเลยครับไม่เบื่อกันเนาะวันนี้คงสงสัยคงไม่ได้ปลานะครับไม่มีนะครับยกเป็น10 กรัมไม่ได้ปลาสักตัวเศร้าใจวันนี้มันหยุดทั้งทีเนาะแต่น้ำก็เหมาะอยู่ครับยังก็พอขุ่นเนาะไม่ใสมากครับก็คิดว่ามาชมบรรยากาศแล้วกันนะครับเนาะไม่ได้ครับโอเคครับยกไม่ได้เลยครับเพื่อนเขาเหยียบไปนู่นแล้วครับนี่เดี๋ยวจะลองเขาเหยียบไปทางใต้นู้นนะครับถ้าไม่ได้ยังไงผมก็จะข้ามฝั่งไว้ฝั่งนู้นนะครับเหนื่อยแล้วครับยกไม่ได้ปลาเลยไม่มีช็อตเด็ดเลยครับผมก็คิดอยู่ว่าจะอัพคลิปอันนี้ลงหรือเปล่าเนาะเพราะว่าไม่มีช็อตเด็ดเลยครับเนี่ยครับปลาไปไหนหมดก็ไม่รู้ครับเมื่อวานนี้ดูคลิปของพี่หญิง1โอ้โหม่วนขนาดนะครับปลาสร้อยเยอะขนาดนะครับน่าไปยกด้วยเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวดูติดตามดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับเนาะเพื่อนได้ครับเพื่อนได้โอ้ตั้งหลายตัวดูปลาสร้อยนี่5 ตัวนี่ไปดูเพื่อนก่อนนะครับว่าเพื่อนได้ปลา5 ตัวนี่ครับเห็นไหมครับปลาติดอยู่ที่ยอนะครับทุกคนม่งนั้นนะม่งปลาเด้อบอกแล้วให้ยกตรงนั้นแต่แรกโอเคมาตามผมดูตาคุงกันก่อนเนาะยกไป20 กรัมนะครับได้ปลาตัวหนึ่งซึ่งเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้โอ้ขอโทษครับกล้องมันสั่นเนี่ยครับปลาสร้อยน้อยมั้งครับนี่โหถ้าไม่ติดอยู่นอกยอก็ไม่ได้นี่โอเคครับก็ขอแกะปลาก่อนนะครับนี่ครับปลาปลาขาวน้อยครับนี่ลูกตะเพียนน้อยหรือเปล่าเรียกแม่มาปะเนาะขอตัวเป็นโลโลโอเคเดี๋ยวตามมันต่อนะครับน่าเศร้าใจจริงๆวันนี้โอเคครับมาอีกแล้วครับปลานี่มีแต่ตัวเท่านี้นะครับปลาขาวน้อยนะครับถ้าได้กำ10 กำซาวจะม่วนเนาะตัวเล็กครับโอเคตามมาต่อเนาะคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยม่วนอย่าไม่ต้องบ่นต้องเบื่อกันนะครับตามมาต่อครับได้อีกแล้วครับอันนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับนี่ครับจะได้ครับไม่มีใครถ่ายคลิปให้แล้วถ่ายด้วยตัวเองเพื่อนก็ไปยกทางนู้นนะครับเอาเขาเห็นตัวปลาเขาเนาะนี่ครับโอเคตามมันต่อครับมีแต่ปลาน้อยปลาใหญ่ไปไหนหมดมานี่ครับไม่มีว่างเปล่าขอปลาตะเพียนตัวใหญ่ได้ไหมครับเพื่อนกลับมาก็ได้แล้วครับปลาขาวน้อยเมื่อกี้เพื่อนไปตกนั้นได้ปลากระแห่ตัวเท่า4 นิ้วครับไหนโชว์ปลาใหม่ดินู่นปลาที่ได้ตัวใหญ่อ่ะนู่นในถุงอ่ะโอเคตะคุงล่ะมีตะกี้โขครับมีปะคลิปนี้จะอัพหรือเปล่าโอเคไม่ได้นะครับโอ้ยกลับบ้านดีกว่าเนาะขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าคลิปน่าจะสั้นไปหน่อยนะครับทางเหนือก็มืดฝนแล้วครับโอเคตามมาต่อนะครับว่ายังไงโอเคครับโอ้ยปลาอะไรไม่รู้นี่มาโอ้ยอันนี้ปลาอะไรไม่รู้ครับนี่สวยๆเนี่ยหัวมันติดอยู่นี่ครับนี่ครับปลาน้ำดอกไม้นี่โอเคเหนื่อยครับเหนื่อยโอเคตามมาต่อนะครับให้เพื่อนแกะปลาครับปลามันติดที่ยอปลามุ่นดูดิมันมุ่นอยู่ไหนตรงไหนก็นั่นน่ะดิแกะไม่ได้โอเคเดี๋ยวจะย้ายที่ฝั่งนู้นแล้วครับอาจจะจบคลิปไปแค่นี้ก่อนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนี่
ตัวนู้นอีกตัวหนึ่งโอเคครับติดตามดูกันต่อเนาะถ้าเป็นงั้นผมก็ขอสรุปคลิปไปแค่นี้เพราะว่ามันไม่ค่อยม่วนนะครับไปย้ายฝั่งไปฝั่งนู้นมันจะได้ปลาหรือเปล่าเนาะโอเคเดี๋ยวติดตามดูนะครับ